ประเทศสหรัฐอเมริกามีดินแดนอันกว้างใหญ่ที่ทอดตัวยาวตั้งแต่ฝั่งตะวันตกที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกไปจนกระทั่งถึงมหาสมุทรแอตแลนติกที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกด้วยเหตุนี้เองประเทศนี้จึงมีความหลากหลายทั้งทางด้านภูมิประเทศภูมิอากาศและมีขุนเขาใหญ่น้อยอยู่หลายแห่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเทือกเขาแอปพาเลเชียนขุนเขาแห่งนี้ก่อตัวขึ้นเมื่อใดและมีตำนานเรื่องใดบ้างที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทือกเขานี้วันนี้อับดุลจะเล่าให้ฟังครับ 1. เทือกเขาแอปพาเลเชียนอยู่ที่ไหนเทือกเขาแอปพาเลเชียนอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกาโดยวางตัวในแนวตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในพื้นที่ของเซ็นทรัลอลาบามาประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นไปจนถึงนิวฟาน์แลนด์แอนด์ลาบราดอร์ประเทศแคนาดารวมเป็นเส้นทางทั้งหมดประมาณ 2,050 ไมล์หรือ 3,300 กิโลเมตรชื่อแอปพาเลเชียนมีที่มาตั้งแต่ในปี 1528 เมื่อคณะนักสำรวจชาวสเปนซึ่งนำโดยพานฟิโรเดอนาเวสและอาวานูเนสคาเบซาเดวาคาได้เดินทางมาถึงทวีปอเมริกาเหนือและค้นพบหมู่บ้านของชาวอเมริกันพื้นเมืองใกล้กับเมืองแทลลาแฮสซีรัฐฟลอริดาในปัจจุบันพวกเขาจึงเรียกชนพื้นเมืองหรือชาวอินเดียนแดงที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ว่าอัปพาลาเชนซึ่งต่อมาก็เรียกเพี้ยนไปเป็นแอปพาเลเชียนดังเช่นในทุกวันนี้เมื่อประวัติศาสตร์ของชาวอเมริกันเริ่มต้นขึ้นในด้านตะวันออกของประเทศดังนั้นชุมชนทั้งหลายจึงเริ่มต้นขึ้นบริเวณเทือกเขาแอปพาเลเชียนก่อนแล้วจึงขยายไปสู่พื้นที่ส่วนอื่นๆของประเทศ 2. ลักษณะทางธรณีวิทยาของเทือกเขาแอปพาเลเชียนเทือกเขาแอปพาเลเชียนเป็นหนึ่งในระบบภูเขาที่เก่าแก่มากแห่งหนึ่งของโลกโดยภูเขามิทเชลที่มีความสูง 6,684 ฟุตหรือ 3,037 เมตรเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขานักธรณีวิทยาคาดว่าภูเขามิทเชลเคยมีความสูงมากกว่านี้โดยมีความสูงใกล้เคียงกับเทือกเขาร็อกกี้ที่อยู่ทางด้านตะวันตกและเทือกเขาแอลป์ในยุโรปแต่ก็ถูกกัดเซาะมาตลอดช่วงเวลา 200 ล้านปีที่ผ่านมาความสูงจึงลดลงเท่ากับปัจจุบันเมื่อเทือกเขาแอปพาเลเชียนมีความยาวถึง 3,300 กิโลเมตรจึงมีการแบ่งเทือกเขาออกเป็น 3 ส่วนโดยทางตอนเหนือนั้นเริ่มจากในเขตประเทศแคนาดาลงมาจนถึงแม่น้ำฮัดสันตอนกลางเริ่มจากฮัดสันวาเลย์ถึงแม่น้ำนิวริเวอร์และตอนใต้นั้นจากแม่น้ำนิวริเวอร์จนสุดเขตของเทือกเขาการก่อตัวของเทือกเขาแอปพาเลเชียนนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 1,000 ล้านปีก่อนโดยเกิดการปะทะกันขึ้นของแผ่นเปลือกโลกทำให้หินอัคนีที่เป็นการหลักของแผ่นเปลือกโลกแตกออกเป็นชิ้นๆและค่อยๆยกตัวขึ้นสูงจนกระทั่งกลายเป็นเทือกเขาสูงที่มีภูเขาหลายลูกประกอบรวมกันอยู่ด้วยดังเช่นในปัจจุบัน 3. ภูมิอากาศและแหล่งน้ำเนื่องจากเทือกเขาแอปพาเลเชียนมีความยาวนับพันกิโลเมตรจึงมีสภาพภูมิอากาศแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่โดยจะแบ่งสภาพภูมิอากาศของเทือกเขานี้ออกเป็น2ส่วนคือในส่วนเหนือและใต้เทือกเขาในส่วนเหนือนั้นมีสภาพอากาศในแบบภูเขาที่หนาวเย็นจึงมีปรากฏการณ์หยาดน้ำฟ้าเกิดขึ้นซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในระบบแหล่งน้ำของเทือกเขาส่วนภูมิอากาศในส่วนใต้นั้นค่อนข้างจะชื้นเนื่องจากว่าแนวของเทือกเขาอยู่ใกล้กับชายฝั่งซึ่งก็กลายเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เกิดฝนตกภายในบริเวณของเทือกเขาแม่น้ำที่อยู่ในเทือกเขาแอปพาเลเชียนนั้นแม้ว่าจะเป็นสายสั้นๆแต่ก็มีปริมาณน้ำที่มากและไหลแรงจึงเกิดแม่น้ำน้ำตกและแหล่งน้ำที่สำคัญขึ้นหลายแห่งโดยแม่น้ำสายสำคัญในเทือกเขาก็คือแม่น้ำฮัดสันแม่น้ำแวร์และแม่น้ำโปโตแมกนอกจากนั้นพุน้ำภายในเทือกเขาก็ยังก่อให้เกิดแม่น้ำโอไฮโอและแม่น้ำเทนเนสซีซึ่งในท้ายที่สุดแล้วแม่น้ำทั้งสองสายนี้ก็มีส่วนทำให้เกิดแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่เป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศสหรัฐอเมริกา 4. สัตว์พืชและทรัพยากรที่สำคัญในแอปพาเลเชียนเมื่อพื้นที่ในเขตของเทือกเขาแอปพาเลเชียนอุดมสมบูรณ์มากและมีแหล่งน้ำเป็นจำนวนมากทั้งแม่น้ำทะเลสาบดังนั้นจะมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่หลายชนิดเช่นกันเช่นคูก้ากวางมูสจิ้งจอกแดงบีเวอร์นกกระจิบเซรูเลียนรวมถึงสัตว์เคี้ยวเอื้องต่างๆเป็นต้นนอกจากเทือกเขาแอปพาเลเชียนจะเป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิดแล้วก็ยังมีพืชพันธุ์ต่างๆที่สำคัญเจริญงอกงามอยู่ในพื้นที่แห่งนี้อีกด้วยดังเช่นที่เราสามารถพบกับไลเคนไม้พุ่มขนาดเล็ก
มอสและพืชสมุนไพรต่างๆในพื้นที่ของเทือกเขาแอปพาเลเชียนที่อยู่ในเขตของประเทศแคนาดาอันมีสภาพภูมิอากาศแบบสุดขั้วเช่นเดียวกับที่พืชพันธุ์เหล่านี้จะงอกงามอยู่บนภูเขาไวท์เมลเทนซึ่งเป็นภูเขาสาขาของเทือกเขาแอปพาเลเชียนที่อยู่ในเขตของประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนพื้นที่ทางด้านทิศตะวันตกของเทือกเขาก็เป็นป่าเบญจพรรณอันสมบูรณ์โดยพันไม้ที่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นในพื้นที่นี้ก็เช่นต้นสนโอ๊กวอลนัทเกาลัดอเมริกันซีดาเซโรโซเป็นต้นนอกจากความสมบูรณ์ทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์แล้วลึกลงไปใต้ดินของเทือกเขาแอปพาเลเชียนก็ยังเป็นแหล่งถ่านหินที่สำคัญอีกด้วยเนื่องจากมีการค้นพบถ่านหินประเภทบิทูมินัสซึ่งมีคุณภาพดีกว่าลิกไนท์จนกระทั่งเกิดการทำเหมืองถ่านหินขึ้นที่รัฐเพนซิลเวเนียเมื่อปี 1860 แต่ในเวลาต่อมาทางการก็ต้องกำหนดมาตรการในการควบคุมการทำเหมืองและการสกัดแร่ขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบอันร้ายแรงต่อธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาแอปพาเลเชียน 5. กิจกรรมที่น่าสนใจในเทือกเขาแอปพาเลเชียนเมื่อเทือกเขาแอปพาเลเชียนมีธรรมชาติอันงดงามและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์จึงมีการจัดกิจกรรมการเดินป่าขึ้นบนเทือกเขาแห่งนี้โดยเป็นการเดินป่าในระยะทาง 3,000 กิโลเมตรผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้จะออกเดินทางจากจอร์เจียและไปสิ้นสุดลงที่รัฐเมนนอกจากผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสกับความสดสวยของธรรมชาติและสัตว์นานาพันธุ์แล้วพวกเขาก็ยังได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์บนเทือกเขาโบราณนี้ด้วยนับได้ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการพักผ่อนและหลีกหนีจากความวุ่นวายที่ต้องประสบในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีส่วนพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในบริเวณเทือกเขาแอปพาเลเชียนก็มีอยู่หลายแห่งเช่น Museum of Appalachian Appalachian Trail Museum และ The Appalachian Forest Museum เป็นต้น 6. เรื่องลึกลับบนเทือกเขาแอปพาเลเชียนเทือกเขาแอปพาเลเชียนนอกจากจะมีธรรมชาติอันสวยงามแล้วภายในเทือกเขาโบราณนี้ก็ยังมีเรื่องราวลึกลับซ่อนอยู่ด้วยดังเช่นการสูญหายของนางเจอราลดีนแลนเกย์หรือเจอรี่อดีตพยาบาลวัย 66 ปีซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการเดินป่าในปี 2013 เจอรี่ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปตามเส้นทางการเดินป่าภายในเทือกเขาแอปพาเลเชียนเพียงลำพังโดยมีเป้าหมายที่จะเดินไปจนสุดเขตของเทือกเขาในประเทศแคนาดาแต่แล้วเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 2013 เธอก็ออกเดินทางไปนอกเส้นทางที่ได้กำหนดไว้และหายสาบสูญไปในที่สุดโดยข้อความสุดท้ายที่เธอเขียนไว้ในสมุดบันทึกเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปี 2013 ที่ค้นพบในภายหลังมีข้อความว่าเมื่อคุณพบศพฉันโปรดโทรหาสามีของฉันและลูกสาวมันจะเป็นความเมตตาอย่างที่สุดสำหรับพวกเขาที่รู้ว่าฉันตายแล้วและคุณพบฉันที่ไหนมีการค้นพบศพของเจอรี่ที่เป็นโครงกระดูกแล้วเมื่อเดือนตุลาคมปี 2015 หรือในอีก 3 ปีต่อมานับตั้งแต่เธอเขียนข้อความสุดท้ายในบันทึกของเธอโดยศพและเต็นท์พักแรมของเจอรี่อยู่ห่างจากเส้นทางเดินป่าปกติ 26 ไมล์หรือประมาณ 41.8 กิโลเมตรนอกจากการหายตัวไปของนางเจอราดีนแลนเกย์แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความลี้ลับของเทือกเขาแอปพาเลเชียนอีกหลายเรื่องเช่นหากได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องในยามค่ำคืนก็ห้ามร้องทักเนื่องจากว่าผีผู้หญิงตนนั้นจะมาเอาชีวิตของผู้ที่ร้องทักแต่ในเวลาต่อมาก็มีการพิสูจน์กันแล้วว่าเสียงกรีดร้องนี้แท้จริงแล้วก็คือเสียงของสิงโตภูเขาส่วนเรื่องลี้ลับอีกเรื่องก็คือเรื่องราวอันเกี่ยวกับแม่มดโซฟแซลลี่โดยมีเรื่องเล่าว่าแม่มดโซฟแซลลี่จะออกจับตัวเด็กในเวลาพลบค่ำเพื่อนำไปทำสบู่ซึ่งเรื่องเล่านี้ก็เป็นเพียงแค่ตำนานที่ขาดหลักฐานรองรับอย่างเป็นรูปธรรมเรื่องราวลี้ลับอันเกี่ยวกับเทือกเขาแอปพาเลเชียนน่าจะสร้างขึ้นเพื่อการป้องปรามไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในป่าโดยขาดความรู้ในการเดินป่าซึ่งอาจนำอันตรายมาสู่ตนเองในภายหลังได้แอปพาเลเชียนเทือกเขาโบราณที่ยังมีธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และเป็นเป้าหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่ไปเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ในความงามของธรรมชาติก็อาจจะมีบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ซ่อนอยู่ด้วย